วันนี้มีโอกาสมาทำคลิปนะครับต้มใบกระท่อมสูตรพิเศษพวกเราคิดกันเองนะฮะคิดกันเองแดกกันเองต้มกันเองขออนุญาตแนะนำเลยแล้วกันนะครับเป็นรองศาสตราจารย์นะครับดร.จากสหรัฐอเมริกาปริญญาทั้งหมด15ใบนะครับใบแรกของคุณ14ใบถ่ายเอกสารไว้นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสารเคมีแล้วกันนะครับจบจากจุฬามา4 ปีแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มีงานทำแล้วกันนะครับนอกจากนั้นครับวันนี้เราจะมาต้มกระท่อม ใครชอบรสไหนฮะเลือกได้เลยฮะ วันนี้จะมีหลากหลายรสมาดูนางเอกของเราก่อนดีกว่าวันนี้มากี่ขีดครับวันนี้ ประมาณ2 ขีดครับ ประมาณ2 ขีดนะครับทุกคนนะดูฮะ2 ขีดเห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าหน้าโหดนะครับแต่เสียแบงค์เขาอยู่ในโหมดอันเล็กสายเขียวปกติเราเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนเนี่ยประสบการณ์มีไหม ก็เฟี้ยวฟ้าวอยู่นะ เฟี้ยวฟ้าวก็สมควรไม่ได้ครับพูดถึงกระท่อมเนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์พอรู้ไหม มีหลายสายพันธุ์นะผมไม่ค่อยรู้ไม่ต้องรู้สายพันธุ์เขาเนี่ย ต้องบอกว่าศาสตราจารย์คนนี้นะครับมีความเชี่ยวชาญทางด้านเคมีก็จริงนะครับแต่ว่าประสบการณ์ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะส่วนใหญ่ดมกาวนะครับใช่ฮะใช่ฮะงั้นแนะนำลูกชิ้นหน่อยร้านไหนร้านเสียคิงนะครับน้ำจิ้มสูตรโบราณคิดสูตรเมื่อวานแม่งบอกโบราณไว้ก่อนนะครับ ใช่ฮะเด็ดมากฮะร้าน เดี๋ยว นี้ สักพักปกติเราถนัดแนวไหนนะ ถนัดยีมากกว่า ถนัดดีมากกว่านะครับกระท่อมกับกัญชาไหนดีมากกว่านะ มันก็คนละแบบนะ เดี๋ยวไปดีกันอันดับแรกครับผมพื้นที่นี้ไปเลยดีกว่ามากนี่มีสาวสวยน่ารักเลยกันทักทายหน่อยเดี๋ยวมึงไปไหนนะเทปนี้เนี่ยนะครับจะมีแต่ระดับปรมาจารย์นะครับช่วงนี้เรื่องทำอะไรนะ เลือกใบครับ เลือกใบนะครับมีการแยกใบยังไงบ้างเลย ถ้าใบมันใหญ่เราก็ใส่ให้มันพอดีกับที่เราพอดีหม้อที่เราจะต้มมันก็จะไม่ผิด อันนี้ท่านเป็นเลขาธิการนะครับรองศาสตราจารย์แนะนำหน่อยชื่อ ชื่อเต้นครับ ชื่อเต้นนะครับ วัยรุ่นดูไบครับ นี่ไว้รุ่นดูไบแล้วกันนะครับเหมือนที่บอกไว้นะครับคลิปนี้เนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับเราซุปตาจะมารวมกันอยู่ในคลิปนี้แล้วกันนะครับนี่คนนี้ก็สุดตึงแล้วกันนะครับศิลปาต้องรู้จักคนนี้แล้วกันนะครับแบงซ่าอินเตอร์เซนสายดีช่วงนี้นะครับเขามีเทคนิคการดีไงบ้างเลยโอ้โหปกติยีบ่อยแค่ไหนครับถ้ายังไม่ปลดล็อกมาเนี่ย ก็ไม่ค่อยบ่อยนะ ให้ทุกคนดูจากหม้อแล้วกันนะครับว่าไม่มีผ่านการใช้งานมาเลยเพราะว่าพวกเราไม่ค่อยได้ยีนะครับพี่เติ้ลยีบ่อยแค่ไหนครับ หม้อพังไปแล้วครับ นี่มึงแดกถึงหม้อพังไปแล้วเหรอครับไม่ต้องยีฮะ ให้ไอ้นี่ให้ตัวน้ำใบมันออก ตัวน้ำใบมัน ให้ ออก ยางให้เห็นไหม มันฟองเหรอ ใช่มันจะเป็นฟองมันจะเป็นยาง อืมการต้มกับเคี่ยวสดเป็นไงบ้างเลย ถ้าเราแบบคนทำงานกลางแดดอย่างเงี้ยเวลาเราเคี้ยวสดมันจะกระตือรือร้นมากกว่า เขาเรียกว่าโดบเหมือน ใช่มันจะต้องเป็นจริงเป็นร้อย เคยเคี้ยวไหมเคยเคี้ยวไหม เลยครับ ที่มึงเคี้ยวทุกอย่างเลยนะครับสายเขียวเฟี้ยวฟ้าวนะครับดร.ศาสตราจารย์ครับ ครับผม ปกติเคี้ยวกับต้มเนี่ยอันไหนเด็ดกว่ากันคิดว่า ผมชอบต้มมากกว่า ส่วนมากก็ผสมอะไรบ้างเลยออริจินอลก่อน ที่นอกก็โค้กใส่โค้กตัดเลี่ยนแล้วก็น้ำตาลสด ต้องใช้คำว่าใส่โค้กตัดเลี่ยนนะฮะแปลว่าแม่งของจริงตัวจริงแล้วกันนะครับ มันต้องใส่นิดนึง อันนี้ออริจินอลใช่ไหม ใช่แล้วก็พวกน้ำตาลสด ผสมกัน น้ำตาลสดมันจะออกหวาน ออกหวาน แต่ถ้าคนไม่ชอบกินหวานก็พวกชาอูหลงพวกชาอะไร โอ้โหเป็นไงครบเซ็ตทำไมมึงยืนเอาจริงเอาจังขนาดนั้นล่ะครับมึงยืนดูความหล่อหน่อยแล้วกันนะครับ เวลาทำงานไม่ตั้งใจมีมัน เวลาทำงานแม่งเหมือนจะหลับนะครับโอ้โหแต่พอได้ขยี้ใบเท่านั้นเองนะครับสดชื่นเลยทีเดียว เวลาเราขยี้ให้มันละเอียด อ้าวมาดูเวลาขยี้เลยเป็นไงฮะ ฟองมันจะเริ่มออกตัวยาใบมันจะเริ่มออก อันนี้ฟองๆไม่ใช่น้ำลายมันใช่ไหม ไม่ใช่ นี่บริการมองไปเหมือนส้มบักเซียนดองนะครับวันนี้อาจจะไม่มีการใส่แมสนะครับเพราะว่าพวกเราไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เจอนะครับส่งอยู่ก็ส่งอยู่อ่ะเฮ้ยไม่ใช่โควิดเหรอไม่ใช่โควิดเอาไว้วันนี้อาจจะมีการไม่ปิดแมสบ้างนะครับบางช่วงบางตอนหรือว่าบางคนแล้วกันเพราะว่าเราไปตรวจมาแล้วนะครับไม่เจอนะครับ ไม่เจอโควิดเหรอ ไปเจอหมอครับดูจากหม้อดูจากสภาพหม้อน่าจะเป็นการเปิดซิงของการต้มกระท่อมนะครับยาเสพติดเราต้องไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วกันนะครับกับเราทีมงานยกเซตเลยแล้วกันเป็นคนรักโลกครับอ้าวมึงก็ส่งตอนนี้เราบุกมาที่หลังบ้านแล้วนะครับมาดูขั้นตอนการผลิตอีกหนึ่งขั้นตอนนั่นก็คือการใส่อะไรครับพี่เติ้ล ใส่น้ำพี่ ใส่น้ำนะครับต้องใส่น้ำเต็มหม้อหรือว่ายังไงฮะ ประมาณตามข้อขอ
เพราะขอบแล้วกัน แต่ นะครับ ว่าเวลาเดือดมันจะล้นออก เสียแบงค์เชี่ยวชาญไหมครับ เพื่อนผมเชี่ยวชาญกว่า เพื่อนเชี่ยวชาญกว่าแล้วกันนะครับ ส่วนเสียแบงค์เชี่ยวชาญเรื่องอื่นไหมครับ ครับกาวไงผมติดกาว ไอเวนใช้ไฟประมาณไหน ไฟแรงเลยสิ ใช้ไฟเลยใช้เวลาต้มกี่ชั่วโมงครับประมาณนี้หม้อขนาดนี้ใช้เวลาต้มกี่ชั่วโมง ชั่วโมงนึง 1 ต้องให้ไฟมันเกิด ไฟแรงๆด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ ตอนนี้ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วนะครับ1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้อ่ะพี่แบงค์ดูสิผลงาน ได้ฮะ โอ้โหคุณนึกว่าต้มไก่ จากที่เราต้มเสร็จแล้วเป็นไงต่อฮะ เราต้องเอาไปกรองใหม่ อ้าวถึงขั้นกรองหน่อยแล้วกันนะครับมาไปครับโอ้นี่เราต้มเซตนี้ต้องบอกว่ามีผู้ยืนยันมาด้วยแล้วกันนะครับ จากกรมปกครองนะครับลักษณะการกรองน้ำต้องเองนะ เทให้หกแล้วก็โยนใส่ขาครับ อันนี้เป็นการกรองเหมือนน้ำกาแฟใช่ไหม ใช่ฮะเราเอาเศษออกยิงเศษได้ เอาเศษออกแล้วกันนะครับนี่ระดับผู้เชี่ยวชาญมาเองทำไมต้องมีน้ำแข็ง ไว้ทำเย็นนะ ทำเย็น ทำเย็นให้ผสมกับน้ำพวกที่เรา โอเคมาดูขั้นตอนการทำเย็นนะครับน้ำแข็งนี่ถือว่าเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ได้นะ ปกติต้องมีการคนก่อนนะต้องคนนะครับต้องคนนะ คนใส่น้ำแข็ง นี่คือขั้นตอนนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่2นะฮะที่3แล้วจากที่เราต้มร้อนๆมานะนี่คือการแล้ว แต่เราใส่น้ำแข็งเย็นปุ๊บตกหัวหนึ่งทีก็ได้นะครับ ไม่มี แล้ว นะ ก็ยาวเลยนะ โดดไม่มีนะ ทำไมเราไม่ใส่น้ำแข็งลงในอ่างเลย มันจะจืดนะมันจืด จะจืดใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นน้ำใช่ไหม ใช่ครับมันจะละลายเป็นน้ำมันจะ โอ้โหดูผู้บริโภครออยู่ครับส่องหาสาวสวยหน่อยผู้บริโภคนี่มานี่มาสวัสดีค่ะเอ๊ะ บอกน้ำหนักประมาณ80กินน้ำมันต้อมยกเลยครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราน้ำหนักดีๆเลยฮะ มันทำให้คนเจอด้วยนะ ใช่ฮะมันจะ ผ่อ มันจะ คลาย ผ่อนคลายฮะ ใช่ไหมก็ถือว่าเป็น ใครชอบดูซีรีส์ฮะนี่ฮะตัวนี้ตัวดีฮะ ทำไมวะ มันจะเพลินน่าดูเพลินครับ โอ้โหตาเนื้อตาหวานนะ ครับดูดิ หวานนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจของหลายๆคนนะครับสำหรับใบกระท่อมช่วงนี้ใช่ไหม ใช่ ต้องบอกว่าก้านไอใบเสลดเม็ดที่ตานะครับ อันนั้นกัญชาคนละอย่างนะครับ ขอบคุณครับกูก็คิดอยู่ว่ามึงจะมาให้กูไหมนะ ทำเย็นเสร็จแล้วเราก็เอาผสมมา ผสมต่อไปนี้แหละมันขึ้นอยู่กับใครอยากได้รสชาติไหนนี่เป็นผลหนึ่งที่เราจะมาทำคลิปนะครับว่าใบกระท่อมเนี่ยเราจะมาทำสูตรไหนอร่อยที่สุด เดี๋ยวเราจะไปลองผสมกันดูว่าใครชอบรสชาติไหนไปผสมแบบนั้นไป รอชมได้เลยครับรอชมเลย ระดับผู้เชี่ยวชาญนะครับมันต้องรอครับอันนี้หน่อยปกติกินเดี๋ยวอยู่นี่นะปกติเคยกินน้ำร้อนไหมกินไหม ค่ะ เป็นไงบ้างรสชาติ อร่อยดี อร่อยดีนะครับชอบรสชาติไหนชอบรสชาติไหน ไม่หวานมาก ไม่หวานมาก ถ้าไม่หวานมากพี่แบงค์ต้องแนะนำเลยครับถ้าไม่หวานมาก ไม่หวานมากนะครับ ต้ ต้ อ อง งนะตัวนี้เลยครับ ตัวไหนฮะ นี่ฮะตัวนี้เลย เป็นโออิชิน้ำผึ้งมะนาวใช่ไหม ใช่ครับ ขั้นตอนนี้ เหลือตักใส่แก้วเลยฮะ ใครอยากชิมรสชาติไหนก็ สายมืออาชีพแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเตรียมชิมกันนี่อันนี้ต้องชิมสดเลยเหรอครับ เป็นไงบ้างครับ อร่อย อร่อยคือยังไม่ได้ผสมแล้วกันนะครับต้มร้อน ใช่ฮะ ๆ แล้ว แล้ว ก็ ก็ ทำเย็น เอามาทำเย็นนะครับ พอทำเย็นปุ๊บอันนี้ชิมก่อนชิมก่อนไหมมันจะขมไหมอันนี้ชิมแบบสดๆก่อนเดี๋ยวขอชิมก่อนนิดเดียวมาอันนี้กินตอนที่เรายังไม่ผสมนะฮะขอลองกินเลย สีเหลือง มันจะขม แต่ผมหน่อยแต่ก็นุ่มๆนิดนึงพี่แบงค์ครับอยากกินรสชาติไหนเลยลองดูพี่แบงค์เลือกหน่อยวันนี้มีหลากหลายอย่างนะฮะเดี๋ยวจะให้ลองกินแบบสดๆและให้บอกรสชาติ ลอง เป็น ตัว ยังไง นี้ฮะตัวนี้อยากลองตัวนี้ฮะเดี๋ยวตัวนี้ผมไม่เคยชิมนะ ทำไมชอบตัวนี้ลองตัวนี้ มันมีน้ำผึ้งนะครับสูตรน้ำผึ้ง สูตรน้ำผึ้งนะครับเด็ดนะฮะเดี๋ยวมาดูได้ว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะผสมกินกันแบบสดๆนะครับแล้ว มันต้องผสมโค้กเลยนะฮะ จะผสมกันเลยนะ กันเลี่ยน นี่สีสันมัน ตัวนี้สักอันนึงก็ได้ฮะ มึงจะผสมเทียอะไรเยอะแยะจังนะ เป็นจัดฮะ อันนี้อะไรฮะเลดี้บูทกินแล้วปึงปังปึงดังนะครับพอใส่เลดี้บูทไปแม่งเปลี่ยนสีเลยทุกคนนี่เคยแดกนี่ไหมครับ ไม่เคยฮะเขาเหมือนจะได้ต้องเข้าห้องน้ำนะผมว่า ตั้งชื่อหน่อยดีกว่าเลยครับ แก้วนี้ องุ่นดองขดองศึกนะ เดี๋ยวมาลองชิมดู แล้วคิดต่อ อันนี้แบบสดๆมาลองชิมดู เริ่มหมด เยอะหมดเลยเปล่าเยอะแบบทั้งหมดดิ หมดนะ หมดดี หมดเลยลองดู
กินแบบคนไม่เคยแดกเลยนะครับบอกความรู้สึกเลยดีกว่ากับเมนูของตัวเองชื่ออะไรนะ หมุนดองกับน้องตึก อันนุ่นน้องกำลังสึกเป็นไงบ้างรสชาติ รสชาติดีฮะ รสชาติดีนะหวานไหมเปรี้ยวๆ หวานนะหวาน มาถึงพี่เติ้ลบ้างแล้วกันนะครับสุดหล่อของเราโซนศิลชาครับสายลุยคนนี้สายลุยนะครับพี่เติ้ลเบิร์นหมีครับฉายานะครับ เบอร์แตกไอโฟนครับ จะชอบไหนครับจะชอบเบิร์นไม่แตกแจกไอโฟนเหรอครับ ครับ สุดยอดพี่เติ้ลจะเอารสชาติไหนครับ เอาแบบไม่เคยกินเลยเนาะ ไม่เคยกินเลยไม่เคยกินเลย นี่โอ้โหสม ไม่เค ด้วย ยกินเลยโสมแดกโสมด้วยคุณจะใส่เยอะจะแดกหมดไหมครับ เอาองุ่นไปตัดหน่อยฮะ เดี๋ยว มั มัน น เย เย อะ อะ เล เลย ย นะฮะเอาแบบ ลองดู องุ่นไปตัดหน่อยฮะ เฮ้ยมึงต้องกินอะไรแปลกๆก่อน สปอนเซอร์ ก่อน เอาให้ดีกันนะฮะ อันนี้เป็นกี่อย่างนะครับ มีโสม มีโค้กแล้วก็มีสปอนเซอร์อีกสักตัวไหม โอ้ย เฮ้ยบิงโตะที่มันน่ารักน่าสนใจนะไปหน่อย เยอะนะเนี่ย จะเมาหรือจะดีดแล้วกันครับพี่เติ้ลครับ เดี๋ยวจะเพิ่งแดงผมลืมชื่อครับ โสเล โซเล โซเล่ชื่อนี้คิดได้แต่เมื่อไหร่นะ คิดถึงเมื่อกี้ โซเลดดิ้งโซเลดดิ้งโอ้โหโอ้โห ความรู้สึกเป็นไงฮะเอาดังเงิน เฮียกินน้ำต้องบ่อยแค่ไหนครับ ก็แค่ครั้งสองครั้งนะไม่ได้ ค กิ รั้ น ง เย สอ อะ งครั้งนะครับหรือจะเอารสชาติไหนครับ เอาแบบที่เขายังไม่กินกันนะฮะ ซูมานอฟมึงใส่เยอะขนาดนั้นเลยมึงไปตัดออกหมดนะ มันจะไม่เมากันนะ เลดี้บูธกินไปแล้ว คอลลาเจนบวกวิตามินซีชามพวา ชาพาวาอันนี้ซื้อที่สินชาไม่ได้นะครับ ต้องไปที่ อัมพวา ต้องซื้อโสมผมไม่ซื้อเมืองจีนเลย รสชาติบอกก่อนดีกว่านะครับมีอะไรบ้างผสม ลิลิ มึ บู งลืมเลย ลิลิบูคอลลาเจนสเมอร์นอฟ อ่า ชามพวาแล้วก็โค้กรสออริจินอลนะฮะ 4 ตัวแล้วกันนะครับน้ำตาลสดเรามีไหม มะพร้าวยังไม่ออกดอก มะพร้าวยังไม่ออกดอกไอเบนแดกแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สูตรนี้กิน1 คำสูตรอัพพี่ดำ7 วันนะฮะ ได้อยู่ได้เป็นไงบ้างฮะสูตรชื่อมึงกูจำไม่ได้แล้วผมจะขอชิมของฝีมือของท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับระดับปรมาจารย์นะครับเป็นคนผสมดีกว่านะครับ มีครบก่อนนะ โอ้โหเยอะไปเปล่า นี่อะไรฮะเนี่ย ตัวนี้อะไรครับเอามึงซื้อเองมึงจำไม่ได้อีกแล้วครับอะไรครับ ฟรีไอรอน ลิปเดย์ วิตาเดย์วิตาเดย์ทำไมฝั่งนี้มึงผสมนานนะครับคุณเลดี้บูธเจอเลดี้บูธ โสมอร่อย มึงก็จะใส่ไปเยอะ ใส่มาพอดีมันใส่ให้มันแดกได้นะฮะใส่มัน ได้ ได้ ฮะกินได้ฮะได้ สบาย ไม่ต้องเป็นสิบอย่าง โอ้ยมึงใส่อะไรด้วยบ้างเนี่ย สปอนเซอร์ฮะ ขี้แตกนะฮะ มีได้อยู่อันนี้ตั้งชื่อหน่อยครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองชิมหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นสูตรพิเศษนะครับ อันนี้ทำแบบสดๆนะฮะ ขอชื่อหน่อยครับ คนผสม กินทันทีที่ทันควัน ไม่ต้องหลายอย่างนะ ปกติไม่เคยกินน้ำกระท่อมเลยนะครับทำไมมันกลิ่นเหมือนยาจังวะ นี่ไงโสมด้วยอันนี้โสมแต่ทุกอย่างนะฮะหมดนะหมดนะ หมดนะฮะหมดนะฮะ คือถึงว่าเด็กน้ำเชื่อมแต่มันก็หอมๆนะอร่อยโอ้แตกเปิดตัวอีกหนึ่งคนหล่อครับ โซนศรีราชาแล้วกันนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีครับเจ้าครับผม ไม่เคยกินกระท่อมสูตรไหนเลยที่แบบแปลกที่สุดของเรา ไอ้ยากันยุง อย่ากันยืนนะ ปกติกินบ่อยไหมน้ำเล่า บ่อยครับ เต้นะ วิตามินซี อันนี้พี่โจก็ชอบนะครับ กินแล้วผิวพรรณผ่องใสสดชื่นมีคอลลาเจนแล้วกันนะครับ เอายอมใจเลย 2 อันเองเหรอ โอ้โห พวกเขากินวันหนึ่ง3-4 แล้วกันครับผสมโค้กไม่มีเลยเหรอเดี๋ยวคิดกินเดี๋ยวเราดูกันครับอันนี้เดี๋ยวก่อนตั้งชื่อแก้วที่หน่อยดีกว่านะครับ กระท่อมบูปินนะ กระท่อมบูปิ้นไม่ได้ไฮโซ ก็ ไม่ได้ เชียร์ต้องโสม นะลอง ลอง หมดนะฮะต้องหมดนะ มันจะแดกไม่ได้ครับ หอมอยู่ หอมอยู่แต่ หอมในตัวนี้ แต่
แดกไม่ได้ ใบกระท่อมสูตรเด็ด ครับผม ผสมกันแบบสดๆแล้วกันนะครับรสชาติกินได้อยู่ กินได้ฮะแต่ไม่กินดีกว่า คลิปหน้าเราจะมาต้มแนวไหนสูตรไหนเดี๋ยวเราติดตามกันแล้วกันครับ ได้ครับ รอชมคลิปหน้าแล้วกันครับวันนี้ผมกับแบงค์ไปก่อนดีกว่านะครับพร้อมทีมงานสายบันเทิงกันทั้งหลายแหล่นะครับเจอกันรอบหน้าศรีราชาต้องเจอรอบ 2